straight to the bus. อันนี้ We are now in Champon City at the train station. 5 กิโลตีไหมคะ กินขนม เอาไส้อะไรคะ ไส้ ธร อะไร รมดาหรือว่ากล้วยนูเทลล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้วย อันเดียวใช่ไหมคะ สอง กล้วย2 หน่อยอีกอันหนึง banana อีกอันหนึง Nutella just got here in Champon. We rented a car to take us around because tomorrow is our flight back to Bangkok. Guys, this is the roti chompon style. It's a banana roti. It's my first time. Wow. Okay. ครับ Oh. ตรงนั้นมันสวยมากนะเลย คือตรงคือมันกำลังเอียงอยู่ใช่ป่ะ แบบนี้ ก็เลยมีแบบ texture อะ ขนาดแสงก็สวยมาก รถเช่ารถต่างๆจังตรงนี้ล่ะ ก็เป็นสนามบิน อร่อยนะมาขอชิมเลยดิ They have เอ้าไม่ได้ไง ไม่เอาเดี๋ยวทำให้ another chicken biryani here. There's a number of Muslims in this area. Or I don't know population. ผมเก็บในไปแล้วนะครับเก็บในไปส่งไปแล้ว Champon street food. เขา ได้ ทั้งหมด กล้วยไหมนะ ถ้วยแล้วครับเหลือถ้วย ยังไม่ชิมเลยเหรอเปิ้ลละเอาล้อลูก เฮ้ย ไม่ล้อพี่พี่เหยียบล้อหนังลมแค่นี้มันหลุดนี่อะไรขามันอ่ะขามันลนตั้งบนนั่งไม่ได้ต้องยกมา อันนี้ธรรมดา อันนี้ไข่2 ลูกไข่ มีไข่ด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ของหนูไม่มี สลับกันไปเรื่อย ไม่ของยายนะ ๆสลับกันไปเรื่อย ไม่ใช่จริงๆแล้วของเธอถ้ากรอบถ้าให้อร่อยพี่ต้องใส่น้ำมันเยอะแล้วมันจะกรอบ ๆอ๋อ แต่ว่าไม่ทำแบบนี้อันนี้มันกรอบเขาเรียกอะไรกรอบเดี๋ยวอะพี่ก็เลยขั้นก่อนจิบเดี๋ยวหน้าพิมพ์ไม่กรอบได้เลย ถ้าไม่กรอบได้เลย ไม่ถ้าจะกรอบก็กรอบทิชชู่อะ ครับ อยากให้กินแต่ว่าอารมณ์กรอบอะรอนิดนึงเก้าอี้มีไหมบอยเก้าอี้ให้ลูกค้าข้างหน้าด้วย อ้าวพี่นั่งก่อนครับ นั่งเลย เอ้ยผมไม่นั่งครับ แม่ค้าเหมือน ผม กั นั่งทั้งวันแล้วนะ แม่ค้าไปมาหรือยังคะเกาะเต่า กลับมาครับ นั่งก่อนดียาย อีกงานอะไรปะเนี่ยตับแปลกๆก็ตับแปลกๆช้อนตั้งก็ได้
แล้วเราจัดเนี่ยก็เรื่องดีไลน์แดง อะไรแดง มาสั่งมาแต่ละด้วยนะ แต่แดนสั่งก่อนเนี่ย ว่างค้าไง หิวด้วย มันไม่กินแล้วแต่เช้า รู้จะหลับแล้วกันใช่แต่เดียวดังเคยเดินตาม ชมพรซีรีสตรีทฟู้ด ใช่ละ ยังมีอีกนะครับ นี่ค่ะ เจนิส เป็นการเป็น เทลล่าแพนเค้ก เห็นป่ะอันนี้แค่ไหนวะเนี่ยอุ้ย กินของทุกคนอ่ะ มาแล้วกรอบ อร่อยเลย How is it? good ดูของกรอบ ไอ้ธรรมดาใช่ป่ะในนมใช่ป่ะ อร่อยอ่ะ ใส่ผักอ่ะ ใส่น้ำตาลไหม เป็นไงกลับตลาดปะล่ะ เราจะไปแบบร้านถ้าแบบร้านอ่ะ20 บาทอะไรเงี้ยถ้าอยากทำอย่างนั้นแบบอยากมีคนทำอย่างนั้นที่กรุงเทพแบบร้านโรตี อันนี้ของผมนะครับ ใช่แล้ว ของน้องหมดแล้วเหลืออันนี้ภูเขาไฟกับ ภูเขาไฟกับอีกอันหนึ่งใช่ป่ะ โซเฟียค่ะโซเฟียสถานีรถไฟ The name of the shop is Sophia at the train station. ลูกสาวอันนี้พี่เอาให้ชิมนะ เอาครับได้ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาแวะ ให้ใครชิมครับพี่ ฮะ ให้ใครชิม ให้หลายคน อ๋อครับ ชิมก่อน เพราะต้องเลือก Popular ถ้าพี่พูดอย่าง here. เงี้ยมันแบบ อ๋อจริง บางทีมันทะเลาะกันในครอบครัวไงถ้าทุกคนมันก็โอเคอยู่ นิดนึงคนละคำสองค โอ้ยแดนได้ไข่เจียวอ่ะไม่ ำแล้วก็ กินด้วยกัน ตัวเองนี่ลงตีกรอบป่ะต้นนู้นน่ะนี่ค่ะมีกี่แผ่นเอาภูเขาหรือเอาอะไรสองแป๊บๆก็จัดแบบตีไปคนละนึงนี่แหละ เป็นยังไงขาดใช่ไหม คุณเรียกทำไมชอบเด็กบาทครึ่งวันแล้วก็ บวกตี บวกสี่วันหนึ่งกินโรตี บวก4แล้วกินเลยก็ได้ บวกสี่แล้วเต็มใจเลยอะ แล้วก็บวก4ระเบิดใช่ไหม ของแดนนี่ต่อมาของแดนนี่ครับ ปกติระเบิดกี่ที่คะ2ค่ะ ระเบิดคืออะไรครับ ไม่ได้เข้าคนขับด้วย We fly back to Bangkok tomorrow. We are now in Champon.
แล้วรู้ได้ยังไงอ่ะจดตรงเนี้ยฮะ ก็เราบอกเขาว่ามาเจอกันที่นี่ ฮะ เหมาะ หมอปะ So we rented a Fortuner เกี่ยว so เสวย300อ่ะ we can explore the city มาเห็นร้านนี้ยัง Papa's Food อะอะไร ร้า นะ นซีฟู้ด Papa Seafood อะทำไมอะดังเหรอ ชื่อร้านอ่ะป้าป้า อ๋อใช่ตอนมาใช่โอเค Don't say that หัวใจไหวอะกินอันเนี้ยคือแฟตกับน้ำตาลอะ so แฟกับน้ำตาลจบเลย let the food exploration begin we started with desserts the chompon what's that pancake ลงไป800 เมตรเมืองโคตรคลาสสิกเลยเนาะ เฉาก๊วยหรอเนี่ยดำๆคืออะไรฮะดำๆคืออะไร ดำ ดำๆเฉาก๊วยเฉาก๊วยพุทราถั่วแดงแบบก๊วยไหนลองเฉาก๊วยกับน้ำเต้าหู้ไม่หวาน เอาแค่เฉาก๊วยใช่ปะ ใช่ แล้วก็น้ำเต้าหู้ Chompon ใส่ Street เฉาก๊วยไม่หวาน drink beside 7-Eleven ไม่หวานเลยหรือหวานน้อย ไม่หวานเลย หวานน้อยค่ะหวานน้อย it's tofu milk ครับผมเรื่อง